Kiss Cooking วันนี้จะชวนมาตกแต่งขนมใกล้ตัวอย่างช็อกโกพายกันค่ะเราจะทำให้ช็อกโกพายชิ้นกลมๆธรรมดากลายเป็นเพนกวินน่ารักได้ยังไงไปดูวัตถุดิบที่ต้องเตรียมกันเลยค่ะเราจะเริ่มที่นำไว้ช็อกโกแลตรูปวงกลมมาติดลงบนช็อกโกพายก่อนนะคะตรงนี้ก็ทำเป็นส่วนของท้องเพนกวินนั่นเองแล้วก็นำมาร์ชเมลโล่สีขาวนะคะทำเป็นลูกกระตาติดจมูกด้วยช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลค่ะอย่าลืมตัดครึ่งชิ้นก่อนนะเลือกสีได้ตามชอบเลยเติมตาดำเพิ่มสักหน่อยด้วยช็อกโกแลตค่ะมาทำในส่วนของหูฟังกันต่อค่ะติดกัมมี่เส้นสปาเกตตี้ไปที่ช็อกโกพายแบบนี้ใช้ช็อกโกแลตที่ละลายแล้วเป็นกาวนั่นเองค่ะเสร็จแล้วก็นำช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลมาติดเป็นหูทั้งสองข้างอันนี้ก็เลือกสีได้ตามชอบเลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเพนกวินช็อกโกพายแค่นี้เราก็ได้ช็อกโกพายหน้าตาน่ารักไว้อร่อยกันแล้วครั้งหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ